ครับสำหรับประสบการณ์ Fear Feels Free นะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราย้อนนึกไปถึงสิ่งที่อยู่ในใจเรานะครับแล้วก็ย้อนไปถึงอดีตของชีวิตของเราด้วยการนำเสนอ 2-3 เรื่องครับเรื่องที่1ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังสั้นนะครับเรื่องที่2ก็คงเป็นการ curate งานเรื่องที่3ก็คงจะเป็นเรื่องของอาหารนะครับเหมือนเอา culture กับcuisine มาผสมกันนะครับทำให้การที่เราได้รับรสทั้งจากทางสายตาก็ดีจากหูก็ดีจากปากของเราก็ดีเนี่ยก็ทำให้เราเข้ามานึกอยู่กับตัวเองแล้วก็ได้ทำให้เราได้อยู่กับปัจจุบันครับเป็นประสบการณ์ที่หาจากที่อื่นไม่ได้แล้วครับ